พายุอารมณ์กุฏทังอปติกุจชันโตสังคามังเชติทุชยังผู้ไม่โกรธตอบคนโกรธชื่อว่าชนะสงครามที่ชนะได้ยากพายุก่อเกิดความเสียหายครั้งแล้วครั้งเล่าทำลายบ้านเรือนเรือกสวนไร่นาทำความเสียหายแก่คนสัตว์สิ่งของอย่างย่อยยับพายุอากาศแม้จะก่อเกิดหายนะมากแค่ไหนก็ตามก็อย่างพ่ายแพ้กับพายุอารมณ์พายุอากาศเกิดขึ้นได้ในบางแห่งบางที่บางเวลาพายุอารมณ์เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกวันวันละหลายๆครั้งก็ได้พายุอากาศทำให้อากาศปั่นป่วนฉันใดพายุอารมณ์ก็ทำให้จิตใจปั่นป่วนฉันนั้นพายุอารมณ์ทำให้เกิดความโกรธเกลียดริษยาอาฆาตพาลทำร้ายตนเองและผู้อื่นอย่างไม่ยับยั้งแล้วพร้อมจะขยายความเล่าร้อนไปสู่ทุกหนแห่งพายุอารมณ์จึงเป็นมหันตภัยร้ายที่โลกมองข้ามเราจึงไม่ควรโกรธและไม่โกรธคนที่กำลังโกรธเพราะคนกำลังโกรธคือคนกำลังขาดสติอย่างน้อยเราไม่โกรธก็เป็นการดับพายุอารมณ์ของตนซึ่งกระทำได้ยากเป็นการข่มใจก่อเกิดมหาสติเป็นทางมาแห่งปัญญาเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกทางเป็นการไม่ก่อเวรเพิ่มผู้ไม่โกรธตอบชื่อว่าชนะสงครามที่ชนะได้ยากมนทินที่ร้ายแรงที่สุดตะโตมะลามะระตรังอวิชชาปะระมังมะลังความไม่รู้เป็นมนทินร้ายที่สุดกว่ามนทินทั้งหลายสิ่งของเปรอะเปื้อนแปลกปลอมโลหะขึ้นสนิมคอนกรีตมีขยะเจือปนย่อมสร้างมลทินและอันตรายอย่างใหญ่หลวงได้แต่กระนั้นก็ไม่ถึงเศษเสี้ยวแห่งอวิชชาที่ปลอมปนอยู่ในใจมนุษย์อวิชชาเป็นต้นต่อแห่งความไม่รู้ทั้งปวงความไม่รู้ทำให้คนเราคิดผิดพูดผิดกระทำผิดเป็นสิ่งติดตามมานับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้วความไม่รู้ความเป็นจริงของชีวิตคือไม่รู้ทุกข์ไม่รู้สาเหตุที่เกิดทุกข์ไม่รู้ว่าต้องดับสาเหตุแห่งทุกข์ไม่รู้วิธีพ้นทุกข์ซึ่งจะทำให้หลุดพ้นจากสังสารวัฏความไม่รู้สิ่งเหล่านี้เป็นมลทินที่ร้ายแรงที่สุดอันตรายที่สุดต้องเร่งแก้ไขอย่างด่วนที่สุดจะแก้ไขความไม่รู้ได้ด้วยมีความรู้ที่เกิดจากใจหยุดนิ่งก่อเกิดการเห็นแจ้งในสรรพสิ่งพรั่งพรูปัญญาให้สว่างไสวหลั่งไหลความสุขใจอย่างไม่มีประมาณสะอาดสว่างสงบรู้แจ้งเห็นแจ้งไม่มีช่องว่างให้มนทินใจอยู่เลยแม้แต่น้อยจึงหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง
ความรู้ที่เกิดแก่คนพาลยาวะเทวะอนาถายะนัตตังภารสะชายติหันติภารสะสุกังสังมุตถังอัสสะวิปาตยังความรู้เกิดแก่คนพาลก็เพียงเพื่อความฉิบหายมันทำสมองของเขาให้เขวย่อมฆ่าส่วนที่ขาวของคนพาลเสียวิชาการความรู้ต่างๆเป็นสิ่งควรรู้ควรศึกษาเป็นของกลางที่มนุษย์ทุกคนเป็นเจ้าของได้แต่เมื่อคนพาลได้ความรู้เหล่านั้นมากลับนำมาใช้ในทางที่ผิดแล้วบั่นทอนความดีของเขาเองด้วยมิจฉาทิฏฐิที่เต็มในใจคนพาลจึงทำให้วินิจฉัยผิดคิดผิดพูดผิดทำผิดนำทุกสิ่งที่มีนำความรู้ที่ได้ไปสู่ความเสื่อมถอยคนพาลยิ่งขยันมากยิ่งเสื่อมมากคนพาลยิ่งรู้มากยิ่งอันตรายคนพาลย่อมแปลงทุกสิ่งไปสู่ความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและผู้อื่นขออย่าเป็นเช่นนั้นเลยคนที่ควรจับผิดสุทธัสสังวัชมันเยสังอัตโนปนะทุทธัสสังโทษคนอื่นเห็นง่ายแต่โทษตนเองเห็นยากคนเรามักมีนิสัยชอบจับผิดผู้อื่นเห็นความผิดผู้อื่นเป็นเรื่องน่าจับจ้องยิ่งจับผิดได้มากตนเองจะดูดีขึ้นมากยิ่งจับผิดได้บ่อยตนเองจะดูฉลาดหลักแหลมอันที่จริงความผิดของเขาไม่ใช่ความดีของเราความผิดของเขากับความดีของเรามันคนละส่วนกันผู้ฉลาดจึงพยายามจับผิดตนเองมองข้อบกพร่องตนเองด้วยใจเป็นกลางแม้เป็นสิ่งทำได้ยากกว่าแต่จะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ตนได้มากกว่าโดยนำข้อบกพร่องมาพัฒนาแก้ไขปรับปรุงตนเองจึงมีพัฒนาการตลอดตนเองจึงดีขึ้นเพราะจับผิดตนเองแก้ไขตนเองไม่ใช่ดีขึ้นเพราะไปจับผิดใครใส่ร้ายใครคนที่ควรจับผิดมากที่สุดก็คือตัวของเรานั่นเองหยุดจิตหยุดน้ำตาสุทุทธสังสุนิปุณนังยัตถะกามนิปาตินังจิตนั้นเห็นได้แสนยากละเอียดอ่อนยิ่งนักมักตกไปหาอารมณ์ที่น่าใคร่ธรรมดาของจิตเราจับได้ยากเห็นได้ยากรู้ทันได้ยากเพราะมีความละเอียดอ่อนมีความว่องไวยิ่งนัก
บ่อยครั้งจิตก็ตกอยู่ในอารมณ์ปรารถนาใคร่ได้ มีความรักมีชิงชังมีดีใจมีเสียใจเมื่อถึงคราวเสียใจก็อย่าได้เสียน้ำตาแต่บางเวลาน้ำตาก็ช่วยผ่อนคลายให้เราบ้างน้ำตาไม่ได้แก้ปัญหาทุกอย่างแต่บางคราวปลดปล่อยมันบ้างก็ดีเหมือนกันน้ำตาหลั่งกับคนรู้ใจดีกว่าปล่อยออกไปให้ศัตรูเห็นร้องเพลงให้ร้องเป็นหมู่ร้องไห้ให้ร้องคนเดียวการร้องเพลงเป็นหมู่เพื่อเพิ่มความสนุกการร้องไห้คนเดียวเพื่อไม่ให้ใครรู้ว่าบางทีเราก็อ่อนแอเป็นคนที่เข้มแข็งวันนี้ยากนักที่จะไม่เคยเสียน้ำตามาก่อนเรื่องเศร้าผ่านไปแล้วน้ำตาก็หลั่งไปแล้วเราจะไม่หวนไปเศร้าหรือเสียใจอีกรู้ทันจิตของเราทำจิตให้เข้มแข็งหยุดจิตเลิกฟุ้งซ่านหยุดน้ำตาไว้เพียงแค่นี้ไม่ให้ตกในอำนาจแห่งความพ่ายแพ้จะยืนหยัดอย่างกล้าหาญมุ่งสู่ชัยชนะตลอดไปควรได้ควรให้ไม่ควรได้ไม่ควรให้อาทายเยสุทาทังทานังทายเยสุนัปปเวชติอาปาสุพยัสนังปตโตสหายังนาทิคัชติให้ของแก่คนที่ไม่ควรให้คนที่ควรให้กลับไม่ยอมให้เมื่อได้รับความวิบัติเพราะอันตรายต่างๆจะไม่ได้เพื่อนช่วยเหลือทำไมเราก็มีบริวารมากให้ยศตำแหน่งให้ข้าวของมากมายแต่เวลาตกทุกข์ไม่มีใครช่วยเราสักคนหลายๆครั้งที่เราให้แก่คนที่ไม่ควรให้คนที่ควรได้กลับไม่ให้เพราะความลำเอียงได้ข้อมูลผิดดูคนผิดจึงได้ทำผิดเช่นนั้นเมื่อให้ผิดเช่นนี้คนที่ไม่ควรได้ก็ไม่ได้รำลึกถึงคุณเราคนที่ควรได้กลับไม่ได้ก็ท้อถอยห่างหายจากเราจึงไม่มีมิตรแท้ถึงคราวตกทุกข์ก็ไม่มีใครช่วยเหลือใครควรได้เราควรให้แม้เราไม่รักใครไม่ควรได้เราควรยังไม่ให้แม้เราจะรักเขามากเมื่อให้อย่างถูกต้องเช่นนี้คนควรได้จะรำลึกถึงพระคุณคนไม่ควรได้จะได้พัฒนาตนทุกฝ่ายได้ประโยชน์เราไม่เสียผู้ใหญ่ทุกคนอิงหลักการสังคมก็เป็นสุข คนที่ไม่ควรคบอนัตถาตาตะวัฏันติพาลังอาจูปเสวโตมาสุพาเลนะสังคชิอมิเตเนวะสัพพทาลูกเอ๋ยความฉิบหายย่อมขยายวงออกไปเมื่อคบหากับคนพาลมากไปเจ้าอย่าได้สังคมกับคนพาลเลยเพ
เพราะการอยู่ร่วมกับคนพาลมีแต่ทุกข์ร่ำไปเหมือนอยู่ร่วมกับศัตรูนั่นแหละเราควรคบหาให้ได้กับทุกคนไม่เลือกเพศวรรณะฐานะยกเว้นคนพาลการคบคนพาลจะทำให้คิดผิดพูดผิดทำผิดผิดจากทำนองคลองธรรมอันดีงามคบคนพาลจะเกิดความวุ่นวายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนกองไฟที่ขยายวงเผาไหม้ไปเรื่อยๆการอยู่กับคนพาลเหมือนอยู่กับศัตรูเพราะสามารถทำความเดือดร้อนได้ทุกเมื่อทำอันตรายให้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเพราะใจคนพาลนี้มืดมัวพร้อมคิดร้ายพูดร้ายทำร้ายตลอดเวลาห่างคนพาลเข้าไว้แม้จำเป็นเจอก็ไม่ทำความสนิทสนมไม่ไปรับเชื้อพาลไม่ซึมซับความเป็นพาลให้หมั่นทำความดีและคบบัณฑิตเข้าไว้คนพาลจะห่างหายไปเรื่อยๆเพราะดีกับชั่วสว่างกับมืดขาวกับดำไปด้วยกันไม่ได้หรอกทำคุณบูชาโทษนาเวอนัตถกุสเลนะอัฏฐจริยาสุขาวหาหาเปติอัฏฐังทุมเมโทกปิอารามิโกยถาการบำเพ็ญประโยชน์โดยไม่ฉลาดในประโยชน์จะนำความสุขมาให้ไม่ได้เลยผู้มีปัญญาซามย่อมพลาดประโยชน์ดุจลิงเฝ้าสวนฉะนั้นเคยได้ยินคนบ่นไหมว่าทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์ได้บาปอันที่จริงทำบุญย่อมได้บุญทำบาปย่อมได้บาปทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วให้พิจารณาว่าสิ่งที่เราทำนั้นตรงตามวัตถุประสงค์ที่ให้ทำไหมประกอบด้วยปัญญาไหมเราจะได้ไม่เหนื่อยฟรีไม่บ่นฟรีเหมือนลิงโง่เฝ้าสวนที่ช่วยรดน้ำต้นไม้มันดึงต้นไม้ดูรากเพื่อรดน้ำต้นไหนรากยาวก็รดมากต้นไหนรากสั้นก็รดน้อยต้นไม้เหล่านั้นก็ถึงแก่ความตายหมดลิงก็คิดว่าตนเองขยันลิงก็คิดว่าตนเองทำถูกต้องตามทฤษฎีตนความขยันที่ไม่ถูกวัตถุประสงค์ไม่พิจารณาให้ดีความคิดหรือทฤษฎีที่ผิดไม่ประกอบด้วยปัญญาย่อมไม่ก่อเกิดประโยชน์ไม่ก่อเกิดความสุขดังนั้นพึงพิจารณาสิ่งเหล่านี้ให้ดีก่อนกระทำจะได้เลิกบ่นสักทีว่าทำคุณบูชาโทษ